สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาสบายๆที่เราจะมานั่งคุยและสำรวจโลกภายในใจไปด้วยกันกับผมนนท์ครับและฟ้าค่ะสวัสดีพี่นนท์และคุณผู้ฟังทุกคนด้วยนะคะฟ้าเชื่อว่าหลายคนที่กดเข้ามาฟังในวันนี้อาจจะกำลังอยู่ในช่วงเวลาที่รู้สึกเหนื่อยล้าพลังงานชีวิตดิ่งลงหรือบางทีก็แอบตั้งคำถามกับตัวเองว่าทำไมช่วงนี้ชีวิตมันถึงยากจังเลยนะใช่ครับฟ้าหลายคนมักจะมองว่าความรู้สึกเหนื่อยความสับสนหรือพฤติกรรมบางอย่างที่เปลี่ยนไปในช่วงนี้เป็นสัญญาณของความล้มเหลวหรือคิดว่าตัวเองกำลังแย่ลงแต่ในทางจิตวิทยาด้านลึกแล้วมันกลับตรงกันข้ามนะครับสิ่งที่คุณกำลังเผชิญอยู่อาจไม่ใช่ความอ่อนแอแต่มันคือสัญญาณเตือนว่าคุณกำลังเติบโตและก้าวข้ามไปสู่เวอร์ชั่นที่ดีกว่าเดิมต่างหากฟังดูน่าสนใจมากเลยค่ะพี่นนท์เพราะปกติเวลาเราเหนื่อยเราก็จะคิดแค่ว่าเราหมดไฟใช่ไหมคะงั้นวันนี้เราลองมาเช็คกันดูดีกว่าค่ะว่า5สัญญาณที่บอกว่าเรากำลังเติบโตท่ามกลางความเหนื่อยล้ามีอะไรบ้างเริ่มที่ข้อแรกกันเลยไหมคะพี่นนท์ได้เลยครับข้อแรกคือคุณเริ่มรู้สึกอยากอยู่เงียบๆคนเดียวและเลือกที่จะตัดความสัมพันธ์ที่ท็อกซิกออกไปแล้วครับสัญญาณนี้มักจะมาในรูปแบบของการปฏิเสธงานปาร์ตี้หรือไม่อยากไปนั่งฟังใครนินทาใครอีกแล้วข้อนี้ฟ้าว่าหลายคนเป็นค่ะบางทีก็แอบคิดนะคะว่าหรือเรากำลังกลายเป็นคนมนุษยสัมพันธ์แย่ลงหรือเปล่าทำไมไม่อยากเข้าสังคมเหมือนเมื่อก่อนจริงๆแล้วไม่ใช่เลยครับฟ้าในทางจิตวิทยามีแนวคิดที่ชี้ให้เห็นว่าเมื่อสมองและจิตใจของเราเริ่มเติบโตและมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นเราจะเริ่มตระหนักถึงพลังงานที่มีจำกัดของตัวเองมนุษย์เราจะเริ่มคัดกรองสิ่งแวดล้อมโดยสัญชาตญาณการที่คุณรู้สึกอยากอยู่คนเดียวมากขึ้นไม่ใช่เพราะคุณโดดเดี่ยวครับแต่เพราะจิตใจของคุณกำลังจัดระเบียบใหม่เพื่อเก็บรักษาพลังงานไว้กับสิ่งที่มีคุณค่ากับชีวิตคุณจริงๆต่างหากอ๋อเหมือนเป็นการเคลียร์พื้นที่ในใจให้สะอาดขึ้นใช่ไหมคะถ้างั้นมาต่อกันที่ข้อที่2เลยค่ะสัญญาณที่2คือคุณรู้สึกสับสนหลงทางและเริ่มตั้งคำถามกับสิ่งเดิมๆที่เคยทำอยู่ทุกวันเช่นงานที่ทำอยู่ตอนนี้มันใช่เราจริงๆไหมหรือสิ่งที่เรากำลังพยายามอยู่มันทำไปเพื่ออะไรกันแน่ข้อนี้ลึกซึ้งมากครับฟ้าเพราะความสับสนนี่แหละคือจุดเริ่มต้นของปัญญามีงานวิจัยทางจิตวิทยาที่ศึกษาเกี่ยวกับพัฒนาการของมนุษย์ระบุไว้ชัดเจนเลยครับว่าความรู้สึกไม่มั่นคงในอัตลักษณ์หรือความสับสนในตัวเองมักจะเกิดขึ้นก่อนที่คนเราจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตเสมองั้นก็แปลว่าถ้าเราไม่รู้สึกสงสัยในสิ่งเดิมๆเราก็คงจะอยู่ที่เดิมไปตลอดโดยไม่ได้ขยับขยายไปไหนเลยถูกต้องเลยครับตัวอย่างง่ายๆเหมือนเวลาเราใส่เสื้อตัวเดิมที่เคยพอดีแต่วันหนึ่งเราเริ่มรู้สึกอึดอัดแน่นและใส่ไม่สบายการที่คุณรู้สึกเหนื่อยและตั้งคำถามกับชีวิตในตอนนี้ไม่ใช่เพราะคุณไม่มีความสามารถนะครับแต่มันเป็นเพราะตัวตนของคุณในปัจจุบันมันเติบโตเกินกว่ากรอบเดิมๆที่คุณเคยอยู่แล้วครับจิตใจของคุณกำลังผลักดันให้คุณมองหาพื้นที่ใหม่ที่คู่ควรกับคุณมากกว่าเดิมต่างหากโหฟังแบบนี้แล้วรู้สึกใจฟูขึ้นมาเลยค่ะพี่นนท์จากที่เคยเครียดว่าทำไมตัวเองหลงทางที่แท้เราแค่กำลังขยายขนาดใจนี่เองแล้วสัญญาณข้อที่3ล่ะคะพี่นนท์คืออะไรข้อที่3คือคุณเริ่มยอมรับความล้มเหลวได้ง่ายขึ้นและไม่ยอมให้คำวิจารณ์ของคนอื่นมาพังทลายตัวตนของคุณครับลองสังเกตตัวเองดูนะจากที่เมื่อก่อนใครพูดอะไรนิดหน่อยก็เก็บมาคิดจนนอนไม่หลับหรือทำอะไรผิดพลาดทีก็ด่าตัวเองไป3วัน7วันแต่ตอนนี้คุณกลับบอกตัวเองได้ว่าพลาดก็ช่างมันเอาใหม่ข้อนี้เห็นชัดมากเลยค่ะในชีวิตประจำวันสมมุติว่าทำงานส่งหัวหน้าแล้วโดนติถ้าเป็นเมื่อก่อนคงแอบไปร้องไห้ในห้องน้ำแต่ถ้าตอนนี้เติบโตขึ้นเราก็จะมองแค่ว่าอ๋อแก้ตรงนี้ใช่ไหมได้ค่ะเดี๋ยวจัดการให้จบแยกย้ายไปกินข้าวใช่เลยครับฟ้าทางจิตวิทยาด้านพฤติกรรมบอกว่านี่คือสัญญาณของการมีเซลฟ์เอสตีมหรือความเคารพในตัวเองที่มั่นคงขึ้นจากภายในคุณเริ่มแยกแยะออกระหว่างผลของงานกับคุณค่าของตัวคุณรู้ว่าความผิดพลาดคือเรื่องชั่วคราวแต่ตัวตนของคุณคือเรื่องถาวรการที่คนอื่นไม่พอใจในตัวคุณมันไม่ได้แปลว่าคุณไม่มีค่ามุมมองแบบนี้แหละครับที่เป็นเกราะกำบังชั้นดีที่บอกว่าคุณแข็งแกร่งขึ้นมามากแล้วเป็นการเติบโตที่เงียบเชียบแต่ทรงพลังมากเลยนะคะมาถึงสัญญาณข้อที่4กันแล้วค่ะนั่นก็คือคุณเริ่มกล้าปฏิเสธและกล้าพูดคำว่าไม่เพื่อปกป้องความรู้สึกของตัวเองเรื่องนี้เป็นปัญหาโลกแตกของคนชอบเอาใจคนอื่นหรือ people pleaser เลยครับแต่ถ้าวันหนึ่งคุณเริ่มรู้สึกเหนื่อยเกินกว่าจะไปตามใจทุกคนแล้วกล้าพูดคำว่าขอโทษนะครับช่วงนี้ฉันไม่สะดวกจริงๆนั่นคือหลักฐานชิ้นเอกเลยครับว่าคุณกำลังเติบโตแต่บางคนก็แอบรู้สึกผิดอยู่นะคะพี่นนท์เวลาที่ต้องปฏิเสธเพื่อนหรือคนในครอบครัว
สัญชาตญาณความรู้สึกผิดมันเกิดขึ้นได้ครับฟ้าแต่งานวิจัยด้านจิตวิทยาสังคมชี้ให้เห็นว่าการตั้งขอบเขตที่ชัดเจนหรือ emotional boundary ไม่ใช่การเห็นแก่ตัวนะครับแต่มันคือการแสดงความรับผิดชอบต่อสุขภาพจิตของตัวเองคนที่กล้าปฏิเสธคือคนที่เข้าใจความจริงของโลกว่าเราไม่สามารถทำให้ทุกคนรักเราได้และที่สำคัญที่สุดคือคุณเริ่มตระหนักแล้วว่าความสุขของคนอื่นไม่ใช่หน้าที่ของคุณที่จะต้องแบกรับจนตัวเองต้องแตกสลายครับจริงค่ะพี่นนท์ถ้าเรายังรักตัวเองไม่มากพอเราก็คงไม่กล้าปกป้องเวลาของตัวเองแบบนี้แน่ๆและแล้วก็เดินทางมาถึงสัญญาณข้อสุดท้ายข้อที่ 5 ค่ะนั่นก็คือคุณเริ่มปล่อยวางสิ่งที่ไม่สามารถควบคุมได้และโฟกัสแค่สิ่งที่จะทำในปัจจุบันข้อนี้คือจุดสูงสุดของการเติบโตทางอารมณ์เลยครับในอดีตเราอาจจะเป็นคนที่อยากให้ทุกอย่างเป็นไปตามแผนพอฝนตกรถติดคนไม่ทำตามใจก็จะหงุดหงิดฟุ้งซ่านไปทั้งวันแต่พอมาถึงจุดนี้คุณจะเริ่มถอนหายใจยาวๆและพูดกับตัวเองว่ามันเป็นแบบนี้ของมันเองแหละแล้วเราจะทำยังไงต่อดีล่ะเหมือนเราเข้าใจความเป็นไปของโลกมากขึ้นไหมคะไม่เสียเวลาไปกับการนั่งโกรธโชคชะตาแต่เอาพลังงานมาคิดว่าจะแก้ปัญหาตรงหน้ายังไงแทนใช่ครับในทางจิตวิทยาคลินิกการปล่อยวางสิ่งที่ไม่สามารถควบคุมได้คือเครื่องหมายของคนที่มีสภาวะจิตใจที่ยืดหยุ่นสูงหรือ resilience คุณเข้าใจแล้วว่าความพยายามที่จะควบคุมทุกอย่างมันนำมาซึ่งความทุกข์การที่คุณเหนื่อยในวันนี้อาจเป็นเพราะคุณกำลังเรียนรู้ที่จะวางของหนักๆที่คุณเคยแบกไว้ต่างหากครับฟังครบทั้ง 5 ข้อแล้วฟ้าเชื่อว่าคุณผู้ฟังหลายคนน่าจะเริ่มยิ้มออกและมองเห็นความเหนื่อยล้าในมุมใหม่กันแล้วใช่ไหมคะครับผมอยากจะบอกทุกคนตรงนี้นะครับว่าความรู้สึกเหนื่อยสับสนหรืออยากอยู่เงียบๆในตอนนี้มันไม่ได้หมายความว่าคุณกำลังถอยหลังนะครับแต่มันคือกระบวนการทางธรรมชาติของจิตใจที่กำลังผลัดเซลล์เก่าออกเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับสิ่งใหม่ๆที่ใหญ่กว่าเดิมต่างหากคุณทำได้ดีที่สุดในจุดที่ยืนอยู่และความเหนื่อยในวันนี้จะกลายเป็นรากฐานที่แข็งแรงกับคุณในวันพรุ่งนี้แน่นอนครับเป็นกำลังใจที่ลึกซึ้งและมีความหมายมากๆเลยค่ะพี่นนท์สำหรับใครที่ชอบเรื่องราวอินไซต์ทางจิตวิทยาด้านลึกและบุคลิกภาพแบบนี้ไม่อยากพลาดมุมมองดีๆในการพัฒนาตัวเองอย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์พูดคุยกับพวกเราได้นะครับว่าตอนนี้คุณกำลังเจอสัญญาณข้อไหนกันบ้างสำหรับวันนี้ผมและน้องฟ้าต้องขอตัวลาไปก่อนขอให้เป็นวันที่ดีใจกับตัวเองนะครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะ